บ้านของเราครับยิงเหรอคะครับอะไรคะยิงด้วยเครื่องเลเซอร์ครับอ๋อเครื่องเลเซอร์ค่ะเราจะมาลองดูว่าเครื่องเลเซอร์เครื่องนี้นะครับที่ผมเพิ่งประกอบขึ้นจะสามารถยิงอะไรได้บ้างเราไปดูกันเลยดีไหมครับค่ะเริ่มด้วยตะหลิวก่อนค่ะสลัดที่ด้ามดีกว่าลองที่ด้ามดูครับเสร็จแล้วค่ะซูมกล้องให้ดูนะคะเป็นคำว่า MakePeace CNC ค่ะสวยดีครับโอเคต่อไปลองอะไรดีครับประเภทไม้แล้วอะไรดีคะหวีหรือเขียงดีลองหวีดีกว่าเนาะลองหวีดูบ้างเสร็จแล้วครับต่อมาลองมากัดลูกผลไม้สีแดงดูนะคะเด็ดมาจากหน้าบ้านค่ะครับไปลองดูครับนะครับ ต่อมาลองใบไม้แห้งค่ะดูเหมือนสีกระดาษสีฟ้าจะไม่ติดนะครับเพราะว่าเลเซอร์เป็นเลเซอร์สีฟ้าจะสีเหลืองส้มเขียวชมพูแล้วก็สีนี้นะคะครับติดชัดเจนดีค่ะติดชัดเจนเนาะยกอันนะครับเดี๋ยวจะลอง2ที่คือจุดด้านในของหนังตรงนี้นะคะแล้วก็จุดด้านนอกที่เคลือบสีมาแล้วค่ะ
เราจะลองกะลานะครับทีนี้กะลามันมีความสูงใช่ไหมครับเราต้องลองเครื่องเลเซอร์ให้ยกขึ้นสูงนิดนึงเพื่อจะได้ปรับโฟกัสได้เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับกดได้เลยครับค่ะจากที่ได้ลองของต่างๆในบ้านมายิงกับเลเซอร์นะคะว่าอะไรที่ยิงแล้วติดอะไรที่ยิงไม่ติดนะคะมาดูของที่ยิงและได้ผลกันก่อนค่ะก็อย่างเช่นใบไม้แห้งใบไม้สดค่ะหนังทั้งหนังด้านนอกแล้วก็หนังด้านในนะคะติดค่ะวัสดุที่ทำจากไม้อย่างเช่นหวีไม้นะคะตะหลิวไม้แล้วก็กะลามะพร้าวติดทั้งด้านนอกและด้านในนะคะประเภทกระดาษค่ะก็จะมีกระดาษสีต่างๆเป็นกระดาษธรรมดาบางๆแบบนี้นะคะติดยกเว้นสีฟ้าค่ะตัวนี้ที่เราได้ลองสีส้มเขียวชมพูเหลืองติดทั้งหมดค่ะแล้วก็กระดาษลังค่ะอันนี้เป็นปลอกของแท่งลิปสติกนะคะติดแล้วก็ไม้พลาสวูดค่ะสามารถยิงได้ค่ะแผ่นพลาสวูดค่ะส่วนสิ่งที่วันนี้ทดลองแล้วไม่ได้ผลนะคะก็ผ้าค่ะอันนี้มะเขือค่ะเชอร์รี่ก็ไม่ติดนะคะกระดาษสีฟ้าสติ๊กเกอร์ใสค่ะไม่ติดค่ะยังลบคัตเตอร์ด้ามคัตเตอร์แล้วก็ด้ามปากกานะคะไม่ติดค่ะเปลือกหอยก็ไม่ติดใช่ไหมครับเปลือกหอยก็ไม่ติดด้วยค่ะแล้วเครื่องนี้ขายอยู่ราคาเท่าไหร่ครับเครื่องนี้ขายอยู่ที่ราคา 18,000 บาทค่ะระยะการทำงานนะคะด้านแกน X ฝั่งนี้15เซนติเมตรค่ะส่วนด้านแกน Y 30เซนติเมตรค่ะครับนั่นก็หมายความว่าเราสามารถทำตัวหนังสือหรือทำรูปขนาด15 คูณ 30 เซนติเมตรได้ใช่ค่ะ15 คูณ 30 เซนติเมตรได้ค่ะแล้วเครื่องนี้มาซื้อได้ที่ไหนครับก็ถ้าใครสนใจนะคะลองติดต่อเข้ามาดูค่ะที่ ID Line นะคะชำนาญค่ะแล้วก็บ้านเราจะอยู่ใกล้กับโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศบางบัวทองค่ะสามารถเข้ามาดูแล้วก็มาซื้อเครื่องได้ที่บ้านค่ะถ้าท่านผู้ชมอยากให้ลองยิงวัสดุอื่นๆดูว่าได้ผลหรือเปล่านะคะลองคอมเมนต์บอกมาด้านใต้วิดีโอนี้ค่ะทางเราจะลองหามาทดสอบให้ดูค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ